ค่ะพวกเอาอะไรครับข้าวโพดต้นหอมข้าวโพดกินข้าวโพดไม่กินต้นหอมข้าวโพดอย่างเดียวแล้วเอาไว้ข้างหลังลูกตัวน้ำได้เลยใครคนตัวมีแฟนแล้วก็หนีไปแล้วดิเดี๋ยวนี้ไหนแฟนเอ่ยเจ๊คืออันนี้คือป้ายนี้อยู่ข้างร้านขายยากับร้านพิษหนูเดินไปก็ได้พี่เก่งไม่ออกกำลังกายให้เขาขับเขาตามไปก็เสร็จพอดีล่ะอุ๊ยเธอมีแมวหาบ้านตัวหนึ่งมีใครอยากดูปะตัวคุยกับคนดูยังจุ่มซะสวัสดีค่ะหน้าหมู่บ้านใช่ค่ะสวัสดีค่ะจริงเหรอตัวเล็กนะครับใส่ตัวเล็กเพื่อนเอาละชิมารีไหนแมวเหลือตัวนึงยังจับไม่ได้ตัวเท่ากันตัวเล็กอ่ะเอามาทั้งคู่เลยพี่ของตัวเล็กตรวจเลือดไม่มีอะไรเดี๋ยวเป็นการทำของให้ตัวหนึ่งให้ตรวจเลือดไหมหรือว่าเฉยดูก่อนถ้าสภาพหาบ้านไม่ได้หนูปล่อยคืนแน่นอนไม่เป็นภาระอีกต่อแล้วไม่ไหวนี่เผื่อมีใครอยากได้รับเลี้ยงก็บอกมีใครอยากได้แมวไหมคะหน้าตาแมวเป็นยังไงได้นะสักถ้าจะเป็นรุ่นพี่มันจะพี่ไม่น่าใช่นะคนละข้อน่าจะคนละข้อยังเลยค่ะไม่ได้กินข้าวเลยคนละข้อกันตัวที่จับใช่คนละข้อตัวใหญ่กว่าโรงพยาบาลไม่สนิทอะค่ะอุ้ยแม่มีใครอยากได้ไหมอันนี้มีใครจองหรือยังคะมันค่อนน่ากลัวมากแบบเนี้ยตัวเดี๋ยวติดแน่นอนได้ถูกครับจะทางโป่งเลยนะตัวนี้เหมือนดุป่ะอุ้ยกลัวต่อน้องใครอ่ะจับมาไงเหลืออีกตัวหนึ่งยังไม่ได้อันนี้คืออีกตัวหนึ่งใช่ไหมอีกตัวหนึ่งสีเทายังหาบ้านง่ายหน่อยถ้าไม่ได้ก็จับทำหมันได้หรอมีใครอยากได้ไหมคะใครยังไม่คิดประมาณกี่เดือนน้องประมาณ3 ถึง 4 เดือนแล้วตาฟ้ากี่เดือนครับน่าจะ2เล็บน่ากลัวมากเลยลูกกลัวเขาโดนน้องกลัวเขาโดนยังไม่เปิดใช่มันยังไม่เปิดปักหมุดร้านเค้กได้เลยค่ะหน้าหมู่บ้านเลยหรือไม่ก็ปากซอยรามคำแหง140ค่ะอีกตัวหนึ่งมันเริ่มติดร้านพิซซ่าฮัทอีกตัวสีส้มมันเริ่มท้องเลยโอ้โหจ้ะเขาต้องจับได้เขาจับได้อุ้ยมันตื่นเสียงดังอุ้ยตัวนี้น่ารักค่ะพี่บุ๋มของใครอ่ะจับมาไงเหลืออีกตัวหนึ่งนี่ใครมีใครเลี้ยงยังพินโอ้ยมาลีอุ้ยน่ารักอ่ะแล้วกล่องแค่เนี้ยตัวแค่นี้อ่ะเขาวางกล่องไว้เขารู้สึกปลอดภัยอยู่ในกล่องกันหมดแล้วอีกตัวหนึ่งมันจะมาได้ไหมเนี่ยแม่ใจเย็นน้องพูดโอ้ยดูดิเหลืออีกตัวหนึ่งถ้าจับได้อ่ะตาเอ๋อีกตัวหนึ่งข้อเดียวกับข้อนี้มาลีอุ้ยเหมือนในนี่เลยอ่ะหนูมาลีเหมือนของหนูเลยนะที่ด้วนเนาะอุ้ยน่ารักอ่ะพินโชคดีแล้วเดี๋ยวเป็นเด็กพังงานไม้ตาฟ้าแบบเดี๋ยวต้องจับตัวหนึ่งให้ได้ต้องทอดปลาบ่อยๆเราไม่เอาปลาทอดกินปลาทูทอดปลาวิ่งเลยดักสองฝั่งวิ่งตัดขาไปอีกตัวหนึ่งใส่หนูเอาปลาทูมาจบเดี๋ยวพี่ทอดอีกนี่ใครจับได้อ่ะอันนี้แบงก์กับตูนจันตูนตัวนูนพี่เก่งแต่บุ๋มตกคุกจริงพวกสมิธเสร็จแล้วก็ไม่มีเลยเราวันหลังจับแล้วว่าเดี๋ยววันขวดแล้วใช่แบบจับไอ้สวิงไก่ครับแต่มันแหกสวิงเลยอ่ะเขาก็ระวังเรื่องนี้ครับหมอพยายามรักน้องเหรอคะไม่ถึงตัวเสียสวิงอะแล้วมันดีเหมือนแบบตรงกำแพงมันยังแกจบขึ้นไม่ได้ไปนอนเล่นที่บ้านไหมสวยอ่ะตอนนี้มันคุ้นคนในระดับเดิมแต่มันอุ้ยอยากได้ตัวนี้อ่ะกันเลย
ใจมันเต้นรัวมาก อุ้ยดูนี่ขยิบตาข้างหนึ่งมีใครจะรับค่ะแต่ตอนนี้มีเจ้าของไปแล้ว รอให้จับได้อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งสีขาวเทา อาบน้ำก็สะอาดเหมือนกันนี่เขาอาบน้ำแล้วตอนแรก ตัวเมื่อกี้มีใครรับไหมแม่ อันนี้ตาฟ้าหนูตาเขียวพอยุ่งเก่ง เดี๋ยวเราจะมีรายการต่อไปนะครับ รายการอะไรคะ ขึ้นที่จับแมวเราจะถามว่าหลังจากถูกขึ้นที่ น้องน่ารักใช่ครับ มะลิแล้วตัวนั้นอ่ะอยู่บนละเมื่อกี้เอาลงมาละจับได้แล้วนี่ถ้าไม่ได้ก็ทำหมันปล่อยกลับสู่ธรรมชาติหมอหนูไม่ได้เป็นคนปล่อยแมวทิ้งนะคะต้องบอกจับมาช่วยทำหมัน ไม่ให้มันขยายพัน ช ธุ์ อบแล้ว ไม่ไหว แม่มีใครรับน้องตัวเมื่อกี้ไปไหม แต่ถ้าหมอหาบ้านไม่ได้ก่อนก็ไม่ หา ดี บ้านให้หนึ่ง ถ้าหาไม่ เดี๋ยวลองดูก่อนสมมติถ้ามีคนจะ เติมสิ ถ้าหาไม่ได้ก็รบกวนเลยเชิญอยู่ที่เดิมชิงส้มก็ไม่ไหวละ น่าจะเลี้ยงง่ายนะคะ น้องดูเสื่องมากเลยอันเนี้ย พินนับแล้ว มาดิ ผมก็กลัวอ่ะจุ๋มจับเอง มาดิ เอาไปนอนกับเด็กก่อนไหม มันยังตื่นอยู่นะ เขาไม่มีที่นอนเขามันของเยอะมาก แบบมันถึงว่าพี่เนี่ย ระวังนะมันจะปวด อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียคะ เมีย พักพี่แอนก่อนปะล่ะ อ๋อตัวก่อนตัวผู้ ตรงไหนอ่ะ ตัวเมื่อกี้ตัวบ้าน ตัวเมื่อกี้ตัวผู้ค่ะ ห้องนอนเขา คุณ Tomorrowland เมื่อกี้ตัวผู้นะคะ แล้วมันเราจะได้จับไหมมันต้องจับอ่ะที่นี่ก็จับอยู่ใช่ไหมคะมีใครจับไหมเห็นไหมไม่งั้นมันจะไม่คุ้นเดี๋ยว งั้นก็เลี้ยงไว้ตรงครัว เดี๋ยวมันก็อยู่ เอาไว้ตรงครัว จุ่มได้เสียงดังนะตกใจแล้ว เอาไว้ตรงครัวเอาไว้ตรงครัว กลัวไหน ครัวหลังบ้านมีครัว มาจาก บ้นไก่นู่น ถ้ามาจากต่างจังหวัด เขาไม่เจอในของมันเยอะมีเสื้อผ้าไง พิมพ์รามคำแหงได้ค่ะ หรือว่าพิมพ์ร้านเค้กก็ได้นะคะ ถ้ามันอยู่ในนั้นเขาก็เล่นอย่างนี้ ทีนี้บอกไปดิมันจะได้เชื่องเนาะจะได้ติดบ้านเขา ใช่ เข้าไปบ้านฉันไอ้เป็ดกินคราวนี้ก็คือเป็นแนวมีปัญหาละ เป็ดเอาแน่เป็ดได้นะจ๊ะรู้ยังหน้าตาน่ารักแค่ไหนก็สู้น้องเป็ดไม่ได้ เป็ดมาที่หนึ่ง ที่หนึ่งคุณหนู มาได้สวยด้วยทุกครั้ง คุณหนูคุณให้เกียรติด้วย คุณท่านผู้หญิงเป็ด ท่านผู้หญิงขึ้นบ้านสุขสบายอยู่ในบ้านหลังใหญ่เฮ้ยน้องน่ารักเดี๋ยวน้องไม่อยู่เนาะใช่ไหมจ๊ะ น่ารักอ่ะ น้องไปเป็น อันนี้เป็นแมวทั้งสองตัวเลยนะคะ เป็นแมวจรค่ะ แล้วก็พี่บุ๋มเห็นก็เลยแบบจับมาเผื่อใครแบบมีบ้านนางทำการเอามาตรวจสภาพร่างกายน้องเรียบร้อย โทรหาพิมพ์ดิ ตัวเมื่อกี้ไม่เป็นโรคอะไรเลยนะแม่ คิวได้แล้วแต่ มันจะบ้งอะไรล่ะมันโดนสิมันไม่ใช่เรื่องอ่ะ น่ารักอ่ะ อันนั้นก็ถามเขาก่อน พอดีกล่องไลน์ใช่ โทรหาพิมพ์พิมพ์ เข้าเอวหนึ่งน้องดูดิ พี่เก่งเอาใส่ไปไหน เอา เอาอันนี้ด้วยได้ไหมสายโทรแบงค่ะ เขาก็จะไหนในบ้านไหน คืนค่ะ ตาสวยน้องนิ่งมา ใช่ค่ะ ค่าทองกับ ไม่ไหนก็เทกาวหรือว่าอะไร ที่ติดราคา เอามาหมดแล้วมีหลังรถ ตอน เล นี้ ย ออกมาเหลือไม่เยอะ แล้วก็เอาแบงค์มาติดบ้าง การบ้านไหน ไม่เอาแบงค์ในรถก็มีบ้าง ไม่มีใครเอามาล่ะ ไปเดิน อันนี้ใบ ทุกคนช่วยซัพพอร์ตผู้หญิงคนนี้หน่อยจ้าเนี่ยเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ต้องจ่ายค่ารักษานะช่วยซัพพอร์ตผู้หญิงคนนี้หน่อยจ้า สปอร์ตผู้หญิงคนนี้ได้มีค่ะ ผู้หญิงคนนี้จ่ายนะ สลับตัวให้เจ้าของใหม่ ผู้หญิงคนนี้จ่าย ใครอยากเลี้ยงหนูก็เลี้ยงน้อง ซัพพอร์ตผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะกินส้มตำกันไหม ค่ะ จุ่มข้าวเย็นเลยกินส้มตำกันเหรอเนาะ
นี่นะคะแม่ตรงนี้นะแต่ BTS มันยังไม่เปิดนะนู่นนี่ปักหมุดร้านเค้กอันนี้ได้เลยแล้วร้านจะอยู่ข้างพิซซ่าฮัทนี่เลยค่ะใกล้โรงเรียนเต็มหนองถูกต้องค่ะพี่เดียพี่เดียไม่มาหรอจอดอยู่หน้าร้านพี่จุ๋มอยู่หน้าตึกพี่เก่งบอกว่าจอดไว้นี่แหละค่ะล็อกแล้วกำลังเดินไปโกดังนะคะปลาเน่าพอดีพี่บุ๋มเอาอะไรมาแฟนก่อนเอางงมากเต็มเนาะเอาละชีจะอีส้มตำละพี่จูมน้องโคกรวมกันแล้วอุ้ยเลิศอ่ะพี่โนสวัสดีค่ะมีคนไปกินข้าวกันนะกินข้าว